ออนุญาตนะครับผมเป็นตัวแทนสมาชิกกลุ่ม3นะครับจะพาท่านไปสัมภาษณ์อาจารย์ดร.โชติพงษ์พันธ์กุลกิจมาในศาลนะครับในหัวข้อระบบคอมมิวนิสต์นะครับเชิญนะครับก็ครับสวัสดีอาจารย์นะครับสวัสดีลูกสวัสดีวันนี้ก็มีคำถามมาถามอาจารย์ครับคืออยากทราบว่าระบบคอมมิวนิสต์ตามความคิดของอาจารย์แบบคร่าวๆนี้เป็นอย่างไรนะครับระบบคอมมิวนิสต์นะลูกนะเขาเรียกว่าระบบเผด็จการระบบคอมมิวนิสต์เป็นระบบเผด็จการแต่ว่าเป็นระบบเผด็จการที่ดีตรงไหนรู้ไหมดีตรงที่ว่าให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินระบบคอมมิวนิสต์นะครับไม่มีชนชั้นนะครับไม่มีคำว่าไพร่ไม่มีคำว่าทาสไม่มีคำว่าศักดินาไม่มีคำว่านายทุนอันนี้เป็นข้อดีหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เขาเรียกกันว่าอุดมการณ์คอมมิวนิสต์มีหลายขั้นตอนนะครับปัจจุบันเนี่ยอย่างในรัสเซียเนี่ยเขาล้มซะก่อนยังไม่ไปถึงคอมมิวนิสต์เขาได้แค่สังคมนิยมปัจจุบันประเทศจีนก็เช่นเดียวกันเขายังไม่ไปถึงคอมมิวนิสต์ในอุดมการณ์หมายความว่าจะไม่มีคนยากจนทุกคนเนี่ยจะเสมอภาคเท่าเทียมกันมีกินมีใช้อยู่ดีมีความสุขอันนี้เขาเรียกกันว่าอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เป็นอย่างนี้เรื่องของทรัพย์สินแล้วทีนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นเผด็จการเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยจะใช้พรรคเดียวในประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ยในอดีตนะครับเขามีพรรคคอมมิวนิสต์จีนพรรคเดียวในรัสเซียเขามีพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียพรรคเดียวสมัยก่อนเขามีบอลเชวิกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีพรรคเดียวแปลว่าอะไรแปลว่าเป็นระบบเผด็จการเหมือนนาซีฮิตเลอร์ของเยอรมันอย่างนี้หรือไม่ก็ของมุสโสลินีของอิตาลีก็ระบบพรรคเดียวเขาเรียกว่าเป็นเผด็จการถ้าประเทศใดเนี่ยใช้รูปแบบการปกครองที่มีพรรคเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเผด็จการแต่ตอนนี้นะครับประเทศจีนเนี่ยมีเป็น10 พรรคแล้วเขาผ่อนคลายเขาใช้ลักษณะการปกครองแบบผสมมากกว่าเห็นไหมครับเขาใช้การปกครองแบบผสมมีเขตการปกครองพิเศษสมัยเจ้าสวิงมีการเขตการปกครองพิเศษเป็นเริ่มต้น5 แห่งช่วงหลังก็เป็น10-20 แห่งทำให้ประเทศมีการพัฒนาใช้ระบบผสมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์เพียวๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ก็โดยสรุปก็คือว่าระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเป็นระบบหรือลัทธิที่อยู่ในอุดมการณ์เท่านั้นเข้าใจไหมลูกเป็นลัทธิหรือแนวความคิดที่อยู่ในอุดมการณ์เท่านั้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นไปได้ยากโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยจะต้องมีการผสมกันระหว่างการปกครองแบบประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์กับสังคมนิยมหรือกับระบบพระมหากษัตริย์อย่างประเทศเราผสมกันนะครับเขาเรียกว่าประชาธิปไตยผสมกับราชาธิปไตยประเทศไทยนะครับไม่ใช่ประชาธิปไตยนะประเทศไทยมีรูปแบบการปกครองแบบผสมที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยผสมกับราชาธิปไตยนั่นก็คือการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเอาต่อไปแค่นี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวให้ท่านรองวิชาก่อนอ๋อสต็อปไปก่อนลูกสต็อปก่อนคนเดียวเอาดังสันบ้างดังสันบ้างครับข้อดีข้อเสียของระบบคอมมิวนิสต์เป็นอย่างไรคอมมิวนิสต์เป็นอย่างนี้ลูกเขาเรียกว่าปรมาจารย์ทางคอมมิวนิสต์เนี่ยมีเฟเดริกแฮงเกลท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเบอร์ลินท่านเป็นนักคิดทฤษฎีนะครับเป็นอาจารย์แต่หลังจากนั้นในแนวความคิดของเฟเดริกแฮงเกลเนี่ยได้ขยายมาสู่ประเทศเยอรมันแล้วก็คาร์ลมาร์กซ์เนี่ยเป็นผู้ที่สนใจแนวความคิดปรัชญาของแฮงเกลแล้วนำเอามาปรับเขาได้บรรยายถึงวิวัฒนาการในการพัฒนาของสังคมว่าสังคมในอดีตเนี่ยเป็นสังคมคอมมิวนิสต์บรรพการแปลว่าอะไรแปลว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันแต่เนื่องจากว่าระยะเวลามันผ่านไปอาจจะเป็นพันปีเป็นหมื่นปีหรือเป็นแสนปีวิวัฒนาการของการที่คนเนี่ยนะครับมีสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคหาอะไรก็มาแบ่งปันกันกินเขาเรียกกันว่า
ลัทธิคอมมิวนิสต์บรรพการหรือคอมมิวนิสต์โบราณคอมมิวนิสต์บรรพการในอดีตนะครับประเทศทั่วโลกเนี่ยจะเป็นลักษณะการปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะแต่ว่ามันมีการพัฒนาเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมเนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ยหรือผู้มีอำนาจเนี่ยค่อยๆสะสมปัจจัยการผลิตให้กับตนเองหมายความว่าทหารสมมติเป็นทหารนะก็ค่อยๆสะสมที่ดินสะสมอาวุธเพื่อที่จะให้มีอำนาจเหนือคนอื่นพอมีอำนาจเหนือคนอื่นเนี่ยก็จะค่อยๆยึดทรัพย์สินต่างๆมาเป็นของตัวเองคนก็เริ่มจะเห็นแก่ตัวเห็นไหมครับคนก็จะเริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้นคนก็ยิ่งรวยขึ้นพอมีคนรวยขึ้นก็แบ่งชนชั้นกันอย่างประเทศอินเดียไหมครับมีทั้ง5ชนชั้นประเทศไทยเราก็มีนะครับชนชั้นเนี่ยขุนนางศักดินาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการชั้นน้อยนะครับหรือไม่ก็ผู้ไพร่ทานเนี่ยผู้ไพร่ทานผู้บริโภคอะไรต่างๆเป็นชนชั้นแต่ถ้าคอมมิวนิสต์ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการเฉลี่ยความทุกข์ยากเฉลี่ยความทุกข์ยากเฉลี่ยทรัพยากรธรรมชาติให้เสมอภาคเสมออันนี้เป็นข้อดีข้อเด่นของคอมมิวนิสต์แต่ว่าในความเป็นจริงทำไม่ได้ในความเป็นจริงมนุษย์มีความโลภแต่ข้อเสียของคอมมิวนิสต์คือว่าเป็นระบบเผด็จการโดยพรรคการเมืองพรรคเดียวแล้วก็ถ้าว่าในประเทศต่างๆเนี่ยจะมันมี2 ขั้วพวกคอมมิวนิสต์กับพวกประชาธิปไตยถ้ามี2 พวกนี้ครับมันจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่ารัสเซียจีนผนวกกันต่อสู้กันกับอเมริกาทำให้โลกเราเนี่ยไม่มีสันติภาพถ้ามีการขัดแย้งกันเรื่องตรงกลางถ้าไม่มีความขัดแย้งมีการต่อสู้มีการรบราฆ่าฟันกันนี่คือข้อเสียก็พูดได้คร่าวๆก็คือว่าลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียข้อดีก็คือเสมอภาคเท่าเทียมกันประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันแต่ว่ามันเป็นแนวความคิดเท่านั้นเองในการปฏิบัติได้ยากส่วนข้อเสียก็ถ้ามีความขัดแย้งกันในเรื่องของระบบความคิดหรืออุดมการณ์เนี่ยมันจะแยกเป็น2 ขั้ว3 ขั้วทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองหรือในโลกเนี่ยมันไม่มีสันติภาพหรืออาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ครั้งที่4ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับแต่นี่ดีนะครับนี่ประเทศรัสเซียล่มสลายไปก่อนแล้วประเทศจีนหรือไม่ก็ทางด้านเวียดนามหรือเกาหลีเนี่ยเวียดนามเกาหลีหรือเขมรเขาจะใช้ในความคิดที่เรียกกันว่าผสมลัทธิเศรษฐกิจแบบผสมรูปแบบการปกครองแบบผสมนั่นหมายความว่าดึงเอาแนวความคิดแบบคอมมิวนิสต์กับสังคมนิยมเข้ามาผสมเขาเรียกบูรณาการกับแนวความคิดแบบประชาธิปไตยหรือทุนนิยมก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ทุกประเทศเปิดว่าไม่ยึดแนวความคิดลัทธิคอมมิวนิสต์แบบสุดขั้วไม่ยึดลัทธิคอมมิวนิสต์ไม่ยึดลัทธิแบบประชาธิปไตยแบบสุดขั้วของศาสนาก็ทำให้สันติภาพการเจรจาต่อรองการแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรต่างๆก็ช่วงปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการพัฒนาทางเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจนำระบบการปกครองนะครับจะพูดไว้คร่าวๆแค่นี้อาจารย์ประชามาเร็วมาเสริมนิดนึงคนเดียวเลยพี่ครับงั้นก็ต้องขอบคุณกันเป็นสุดขอบคุณมากครับนี่ครับผมนะครับเป็นตัวแทนกลุ่ม3นะครับไปสัมภาษณ์ท่านรองปลัดอบต.ร่องเมืองครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เชิญทุกท่านไปพบกับรองปลัดเลยครับคือผมมาจากสาขาเราสังกัดเป็นตัวแทนของกลุ่ม3ที่มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับระบบคอมมิวนิสต์ครับคือตามความหมายของท่านนะครับระบบคอมมิวนิสต์หมายถึงอะไรครับถ้าตามความหมายหรือความคิดเนาะระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นระบบถ้าเทียบกับไทยแล้วคือมันเผด็จการโดยหัวหน้าฝ่ายปกครองเนี่ยจะใช้ระเบียบใช้กฎในการปกครองคนทั้งประเทศให้อยู่ในกฎระเบียบทั้งหมดคืออาจจะเป็นลักษณะว่ารัฐมีอำนาจในการปกครองทั้งหมดซึ่งประชาชนโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีอิสระในการแสดงความคิดเห็นเหมือนระบบประชาธิปไตยถูกไหมเหมือนประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนจะมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบต่างๆถูกไหมที่ไม่ใช้ความรุนแรงใช่ไหมจะสังเกตว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็ใช้ระบบประชาธิปไตยเหมือนกันก็ตัวนี้จะสังเกตว่าจะมีกลุ่มชุมนุมเยอะแยะเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะมีอิสระในการแสดงออกในส่วนของคอมมิวนิสต์เนี่ยรัฐจะดูแล
ทุกอย่าง ทุกคนจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะใช่เสรีภาพในการที่จะมาแสดงความคิดอะไรทั้งนั้น เพราะว่ารัฐค่อนข้างจะจำกัดสิทธิ์ของประชาชนระบบความคิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบนี้ คำถามที่สองคือข้อดีข้อเสียของระบบนี้เป็นอย่างไรครับ ถ้าข้อดีของระบบคอมมิวนิสต์อันนี้ก็จะเป็นคือรัฐสามารถที่จะปกครองคนของรัฐเนี่ยได้เด็ดขาดจัดระเบียบพลเมืองหรือประชากรในรัฐได้เด็ดขาดเพราะว่าเช่นระเบียบวินัยทุกอย่างจะสามารถปกครองได้ดีกว่าถ้าข้อเสียก็คือเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ไม่สามารถที่จะหมายถึงว่าเป็นแบบเสรีภาพใช่นั่นแหละทุกคนไม่สามารถที่จะแสดงสิทธิของตัวเองหรือแสดงออกในรูปแบบอิสระของตัวเองออกมาได้อันนี้เป็นข้อเสียก็ขอบคุณนะครับสัมภาษณ์ท่านรองนายกตำบลนอกเมืองเรื่องระบบคอมมิวนิสต์ตามผมมาได้เลยครับครับผมต้องขอสัมภาษณ์ว่าระบบตามความคิดของท่านนายกนะครับท่านรองครับท่านรองนายกตามความคิดนะครับระบบคอมมิวนิสต์เป็นอย่างไรครับเอาแบบคร่าวๆการตั้งข้าวแต่เคยตั้งแต่เริ่มมาแล้วนะพอแต่รู้บ้างไหมคือระบบคอมมิวนิสต์เป็นแบบที่ว่าเป็นกฎขี่ประชาชนที่เคยได้ยินมาใช่ไหมนั่นคือว่าประชาชนต้องอยู่ใต้อำนาจของระบบคือระบบนี้คือแบบระบบคอมมิวนิสต์ที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่ราชพัฒน์มาตั้งตอนนั้นผมก็อยู่อายุประมาณม.2 ม.3นี่แหละเคยรู้อยู่กับมีในราชพัฒน์นี้นะคือจะมีธงสีแดงภาคเราเนี่ยจะเป็นป่าสมัยก่อนเมื่อปีหนึ่งอะไรจำไม่ได้นะแต่ตั้งมาแล้วนี่ก็มีเป็นนักศึกษาตัวเราว่ามันว่ามีคอมมิวนิสต์อยู่ในราชพัฒน์เยอะกว่านี้ก็เป็นระบบจัดดินาหรืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเข้าใจสมัยนั้นจนมีการปฏิวัติปี16แล้วจะให้ตอนสมัยนั้นที่รถนักศึกษาเดินขบวนตอนสมัยนักศึกษา14 ตุลาใน6ใช่ไหมแต่ก็มามีระบบคอมมิวนิสต์เราจะมามีภาษีพอของอภัยชาวไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินอะไรในสมัยก่อนนั่นคือรู้แค่นี้แหละแต่ระบบเป็นยังไงไม่รู้ครับแล้วข้อดีข้อเสียมันเป็นอย่างไรบ้างข้อเสียของระบบข้อดีก็ไม่รู้ว่าข้อดีเป็นยังไงเราไม่เคยศึกษาเลยอย่างนี้นี่ยกตัวอย่างแต่ข้อดีก็ดีนะคือถ้าข้อดีคือประชาชนเราก็คือว่ามีระเบียบขึ้นจนมาถึงประชาธิปไตยทุกวันนี้วุ่นวายหมดเลยนะคือความมันคือมันอะไรให้สิทธิ์เยอะเกินไปประชาธิปไตยเราก็คือให้สิทธิ์เยอะเกินไปแต่บางครั้งมันก็ไม่ดีสำหรับประเทศเราประเทศเราคืออยากรับนโยบายที่ไม่ได้นะไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้กับผมวันนี้เราก็มาสู่การมาหาตำบลนอกเมืองนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ท่านที่3ครับเป็นท่านสุดท้ายซึ่งไม่ทราบว่าจะเป็นใครนะครับใครคือผู้โชคร้ายคนนั้น ทีมงานโบกมือหน่อยเด้อกูบอกเขาไปเป็นไรท่านนายกเราคือเป็นตาบอกง่ายเราไปนี่ลองนายกอย่างอยู่นี่รถลงนายกโอ้โหทีนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์รถท่านรองนายกนะครับนี่ครับดูป้ายนะครับได้เราทำงานต่อลุยต่อสู้ตายฮะจะไปซูนมันจะดังยี่อย่าไปซูนเขามันต้องมีหนังสือบอกเปลี่ยนคุยอะไรบอกว่าเก็บแล้วเยอะหาหนังสือบอกไม่มีหรอกครับจะเจอได้มียาไม่ได้ก็ขึ้นไปมาเขาพาไปขึ้นไปต่อครับและก็ไตรงออะไรคือไตรงอ